เออดีใจทางอังกฤษมีแค่นี้เองต้องลงก่อนสตาร์ทมือใช่ไหมสตาร์ทตีนนี่ต้องไปหาใบไม้มาลองจริงเราไม่ต้องขุดนี้ก็ได้แล้วพาวเวอร์แบงค์ผมไปไหนไม่รู้นะเดี๋ยวเอาน้ำลายเอาน้ำแข็งของพาวเวอร์แบงค์นี้ไปนี่เลยพาวเวอร์แบงค์ผมนี่ใช้เดียวไม่เป็นไร